สวัสดีทุกท่านครับวันนี้มาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดบรรจุน้ำขวด 1.5 ลิตรครับเป็นขวดพลาสติกเหลือใช้ที่เหลือจากการดื่มแล้วทีนี้จะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับก็คือนำมาทำเป็นของใช้ในครัวเรือนกันครับผมตัวเน็ตพลาสติกยังค่อนข้างดีอยู่ครับโอเคครับติดตามชมนะครับผมจากขวดพลาสติกขวด 1.5 ลิตรครับผม สวัสดีทุกท่านกับวันนี้กับพวกคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นหลอดพลาสติกเป็นแกนสำหรับมัดลูกโป่งนะครับแกนถือลูกโป่งทีนี้เป็นพลาสติกหลอดทีนี้เราจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันนะครับเป็นแกนพลาสติกค่อนข้างคือมีความยืดหยุ่นดัดโค้งได้ครับจะนำตัวนี้มาใช้งานกันโอเคครับติดตามชมนะครับผมจากแกนพลาสติกครับผม